สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่167ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเปิดหมากม้าซ้ายสู้มาขวาส่งทับหน้าริมคู่สู้ประสานตัดตัวแยกแลกไปประจันบานกินทัดทานต้านเบี้ยเคลียร์ออกไปทิ่มสวนย้อนป้อนเบี้ยทิ่มแทงโคนเจาะจงโจรเบี้ยคู่สู้ผลักไสหงายแลกสองเบี้ยโคนโยนเข้าใส่หมายมองใช้ม้าจับปราบเรือเติมเตรียมซ้อนเรือเพื่อรุดยังจุดอ่อนม้าโดดหย่อนถอนทางอย่างฮึกเหิมเบี้ยรุกคร่อมกินม้าได้มาเพิ่มกำลังเสริมต้องการประสานตีม้าร่วมวงลงไปใช้ผูกพัน ก
แลกเรือนั้นพลันบุกรุกขุนหนีเรือจดจ่อต่อมาวินาทีเม็ดเคลื่อนที่แต้มวางอำพรางตากินเม็ดฟรีมีรุกคาดกินโคนม้ากระโจนเหยื่อล่อก่อปัญหาเรือล่องจับดับโคนโค่นตัวม้าเม็ดทิ่มตาโคนล่าถอยทันทีเดินเรือพลาดรุกคาดสาดกินโคนม้ากระโจนรุกก่อนย้อนเรือนี้ล่องเข้าติดประชิดปลิดชีวีอีกเบี้ยฟรีมีชัยได้แน่นอน
ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ